เจอของดีเจอของดี หมดกดท้ายแล้วแหละเจอมะปรางป่าเรามาลองชิมดูล้างน้ำก่อนอันดับแรกมะปรางป่าใช่ไหมเนี่ยอ๋อเปรี้ยวชิบหายมาเดี๋ยวมา